รายงานจากอำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีซึ่งขณะนี้ในพื้นที่ก็ต่างเตรียมพร้อมรับสถานการณ์ที่คาดว่าฝนน่าจะตกลงมาในช่วงเย็นๆค่ำๆวันนี้แล้วนะคะค่ะส่วนคลื่นลมจากที่คุณเจษดารายงานอยู่เมื่อสักครู่นี้ก็ยังไม่เห็นว่ามีคลื่นลมแรงนะคะแต่ว่าถ้าเกิดเมื่อวานนี้ค่ะมีรายงานคลื่นลมแรงจากพายุปลาบึกที่ส่งอิทธิพลมาแล้วเช่นกันนะคะซึ่งทางเกาะสมุยก็มีการชักธงแดงแจ้งเตือนนักท่องเที่ยวห้ามลงไปเล่นน้ำกันตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วค่ะแต่ปรากฏว่าก็มีรายงานเหตุสลดใจนะคะเมื่อนักท่องเที่ยวชาวรัสเซียลงไปเล่นน้ำในทะเลแล้วทำให้มีผู้เสียชีวิตค่ะเจ้าหน้าที่กู้ภัยกู้ศพนายเล็กซานเดอร์เซนเวนเซนอายุ58ปีสัญชาติรัสเซียขึ้นจากทะเลบริเวณชายหาดท้องสนตำบลบ่อผุดอำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีหลังจากถูกคลื่นลมแรงพัดร่างไปกระแทกกับโขดหินจนศีรษะแตกและเสียชีวิตจากการสอบสวนทราบว่าผู้เสียชีวิตพร้อมลูกสาวรวม4คนมาท่องเที่ยวที่ริมชายหาดซึ่งขณะนั้นมีคลื่นลมแรงและมีการชักธงแดงเป็นสัญญาณเตือนห้ามลงเล่นน้ำแต่ลูกสาวคนโตของผู้เสียชีวิตได้ลงไปเล่นน้ำทะเลจนถูกคลื่นซัดเกือบจมน้ำผู้เสียชีวิตจึงลงไปช่วยเหลือลูกสาวได้อย่างปลอดภัยแต่ปรากฏว่าตัวเองถูกคลื่นแรงซัดไปกระแทกเข้ากับโขดหินจนศีรษะแตกและหมดสติแม้ว่าชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์จะพยายามนำเรือออกไปช่วยแต่ก็ไม่ทันทำให้นายอเล็กซานเดอร์เสียชีวิตเบื้องต้นแพทย์นำศพของผู้เสียชีวิตไปตรวจสอบสาเหตุการเสียชีวิตอย่างละเอียดที่โรงพยาบาลเกาะสมุยก่อนให้ญาตินำศพไปดำเนินการต่อไปค่ะ